ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทวิเคราะห์เจาะลึกของเราครับวันนี้เราจะพาดำดิ่งลงไปสำรวจความจริงเบื้องหลังโครงการ Land Bridge ชุมพรระนองอภิมหาโปรเจกต์ระดับหลายแสนล้านบาทที่ถูกตั้งเป้าว่าจะมาพลิกโฉมหน้าการค้าโลกแต่คำถามที่น่าสนใจมากๆก็คือโครงการนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนทางเศรษฐกิจที่แท้จริงหรือเป็นแค่ภาพลวงตาราคาแพงกันแน่เอาล่ะเรามาเริ่มแกะรอยข้อมูลทั้งหมดนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับสำหรับหัวข้อที่เราจะเจาะลึกกันในวันนี้ก็จะครอบคลุมตั้งแต่ 1. วิสัยทัศน์ของเมกะโปรเจกต์ 2. อุปสรรคทางการเงินและโลจิสติก 3. หมากกระดานภูมิรัฐศาสตร์ 4. เสียงคัดค้านและประเด็นสิ่งแวดล้อม และ 5. มุมมองจากตลาดทุนรวมถึงทางเลือกอื่นๆครับจุดแรกที่ทำให้ทั่วโลกต้องหันมามองเลยก็คือตัวเลขเม็ดเงินลงทุนครับมหาศาลถึง 36,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือตีเป็นเงินไทยก็เฉียด1ล้านล้านบาทนี่คือมูลค่าประเมินเบื้องต้นสำหรับโครงสร้างพื้นฐานขนาดยักษ์ที่ออกแบบมาเพื่อสร้างทางลัดหลีกเลี่ยงความแออัดขั้นสุดของช่องแคบมาลากามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยครับวิสัยทัศน์ความยิ่งใหญ่ของเมกะโปรเจกต์นี้หัวใจหลักของ Land Bridge คือการเชื่อมต่อทะเลอันดามันเข้ากับอ่าวไทยครับโดยจะมีการสร้างเส้นทางยาว 90 กิโลเมตร ตัดผ่านแผ่นดิน เพื่อเชื่อมท่าเรือน้ำลึกแห่งใหม่ 2 ฝั่งที่ระนองและชุมพรเข้าด้วยกัน ซึ่งในเส้นทางนี้จะจัดเต็มทั้งมอเตอร์เวย์ รถไฟทางคู่ และระบบท่อส่งพลังงาน โดยตั้งเป้าใช้เวลาก่อสร้างประมาณ 5 ปีครึ่ง ทีนี้ฝั่งที่สนับสนุนโครงการเขามองเห็นประโยชน์อะไรบ้าง ตัวเลขที่ประเมินออกมาคือน่าสนใจมากครับเพราะคาดว่าจะสร้างงานใหม่ได้ถึง 280,000 อัตรา ดัน GDP ไทยให้โตขึ้นอีก 1.5% แถมจุดขายที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการร่นระยะเวลาขนส่งทางเรือในภูมิภาคลงได้เฉลี่ยถึง 4 วัน ฟังดูเป็นภาพฝันที่สวยงามมากเลยใช่ไหมล่ะครับ แต่เดี๋ยวก่อนมาดูส่วนที่ 2 กันครับ อุปสรรคทางการเงินและปัญหาโลจิสติกที่ซ่อนอยู่ประเด็นที่คนทำงานด้านโลจิสติกกังวลสุดๆคือสิ่งที่เรียกว่าปัญหา double handling หรือการขนถ่ายสินค้าซ้ำซ้อนลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับสินค้ามาถึงท่าเรือฝั่งหนึ่งต้องถูกยกลงจากเรือเอาไปขึ้นรถไฟหรือรถบรรทุกวิ่งข้ามแผ่นดินไป 90 กิโลเมตรถึงท่าเรืออีกฝั่งก็ต้องยกลงมาพักไว้แล้วก็ต้องรอจังหวะเวลาเป๊ะๆเพื่อยกขึ้นเรืออีกลำแค่คิดก็เหนื่อยแล้วใช่ไหมครับซึ่งกระบวนการจัดการที่วุ่นวายนี้แหละอาจจะกินเวลาจนทำให้ 4 วันที่อุตสาห์ประหยัดมาได้หายวับไปกับตาเลยแล้วในมุมการเงินล่ะถ้านำกำลังการรองรับสินค้าของ Land Bridge ไปเทียบกับคู่แข่งถ้าเรือระนองตั้งเป้าไว้ที่ 19.4 ล้าน TEU และชุมพร 13.8 ล้าน TEU นักลงทุนเลยเกิดคำถามครับว่าเราจะดึงดูดเรือสินค้าได้เยอะขนาดนั้นจริงๆเหรอในเมื่อเพื่อนบ้านเราอย่างสิงคโปร์มีท่าเรือทูอัสที่รองรับได้ถึง 65 ล้าน TEUแถมใช้ระบบอัตโนมัติแบบเต็มรูปแบบหรือพอร์ตแคลงของมาเลเซียก็รองรับได้ตั้ง 27 ล้าน TEU งานนี้บอกเลยว่าหินสุดๆขยับภาพให้กว้างขึ้นมาที่ส่วนที่ 3 ครับหมากกระดานภูมิรัฐศาสตร์ระดับโลกโครงการมูลค่าเฉียดล้านบาทนี้ดึงให้ไทยเข้าไปอยู่ตรงกลางของการแข่งขันระหว่างมหาอำนาจแบบเต็มๆสำหรับจีนเส้นทางนี้คือทางออกในการแก้ปัญหามาลากะไดเลม่าเพื่อลดความเสี่ยงในการนำเข้าพลังงานผ่านช่องแคบมาลากาตัดภาพมาที่อินเดียก็มองว่าเป็นโอกาสที่จะเข้ามาคานอำนาจจีนในภูมิภาคนี้ส่วนชาติตะวันตกก็กำลังจับตาดูการขยับตัวครั้งนี้อย่างใกล้ชิดนี่คือเกมการรักษาสมดุลทางการทูตที่ละเอียดอ่อนมากๆสำหรับประเทศไทยเลยครับแน่นอนว่าไทยเราเองก็รู้ดีถึงความเสี่ยงถ้าต้องพึ่งพาประเทศใดประเทศหนึ่งมากเกินไปรัฐบาลจึงใช้กลยุทธ์กระจายความเสี่ยงเดินสายพูดคุยกับนักลงทุนจากหลากหลายชาติไม่ว่าจะเป็นการหารือระดับผู้นำกับจีนหรือการเชิญชวนกลุ่มทุนระดับโลกอย่าง DP World จาก UAE ไปจนถึงกองทุนความมั่งคั่งหรือ PIF ของซาอุดิอาระเบียให้เข้ามาร่วมลงทุนในโปรเจกต์นี้ทีนี้กลับมาดูเรื่องในบ้านเรากันบ้างในส่วนที่ 4 ครับเสียงคัดค้านและผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมมีเสียงสะท้อนจากคนในพื้นที่อย่างเครือข่ายรักระนองที่ออกมาคัดค้านและฝากประโยคที่ทรงพลังมากไว้ครับพวกเขาบอกว่าไม่สามารถยอมรับการพัฒนาที่ตั้งอยู่บนการทำลายได้โดยเฉพาะความกังวลเรื่องกฎหมายเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้ที่อาจเปิดช่องให้ต่างชาติเช่าที่ดินได้นานถึง 99 ปีครอบคลุมพื้นที่กว่าแสนไร่เรื่องนี้ทำให้ชาวบ้านกังวลหนักมากว่าพวกเขาอาจกลายเป็นพลเมืองชั้น 2บนแผ่นดินเกิดของตัวเองนอกจากประเด็นที่ดินแล้วสิ่งแวดล้อมก็เป็นเรื่องใหญ่ที่ถูกพูดถึงอย่างหนักทั้งการทำลายป่าชายเลนและป่าดิบชื้นภายคุกคามต่อพื้นที่สงวนชีวมณฑลระนองรวมถึงผลกระทบโดยตรงต่อกลุ่มเปราะบางอย่างชาวเลมอร์แกนและชุมชนประมงพื้นบ้านที่ต้องพึ่งพาทะเลหล่อเลี้ยงชีวิต
การสร้างเมกะโปรเจกต์นี้อาจเข้าไปพลิกวิถีชีวิตดั้งเดิมของพวกเขาไปตลอดกาลครับมาถึงส่วนสุดท้ายนะครับส่วนที่ 5 ตลาดทุนและเส้นทางเลือกอื่นๆตอนนี้รัฐบาลมีแผนเตรียมตั้งกองทุนโครงสร้างพื้นฐานมูลค่า 300,000 ล้านบาทเพื่อเข็นโครงการนี้นักวิเคราะห์ในตลาดทุนก็ประเมินกันว่าถ้าสัมปทาน 50 ปีนี้เกิดขึ้นจริงใครจะรับทรัพย์บ้างแน่นอนครับว่าหนีไม่พ้นกลุ่มรับเหมาก่อสร้างยักษ์ใหญ่กลุ่มนิคมอุตสาหกรรมและธุรกิจโลจิสติกส์กับพลังงานแต่ถึงอย่างนั้นตลาดก็ยังมีเครื่องหมายคำถามตัวโตๆเกี่ยวกับความคุ้มค่าทางการเงินในระยะยาวอยู่ดีพอเป็นแบบนี้ผู้เชี่ยวชาญหลายฝ่ายเลยเสนอทางเลือกอื่นขึ้นมาครับว่าแทนที่เราจะทุ่มเงินมหาศาลสร้างใหม่ทั้งหมดแถมต้องเสี่ยงกับผลกระทบด้านแวดล้อมทำไมเราไม่เอาเงินไปอัปเกรดสิ่งที่มีอยู่แล้วล่ะอย่างการขยายศักยภาพของท่าเรือแหลมฉบังให้เต็มที่หรือปรับปรุงท่าเรือระนองเดิมให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นซึ่งอาจจะตอบโจทย์ได้เหมือนกันแถมเจ็บตัวน้อยกว่าเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพชัดๆว่าทำไมหลายคนถึงยังกังขาลองดูตัวเลขนี้ครับ 1,323 นี่คือจำนวนตู้สินค้าหรือ TEU ทั้งหมดที่ท่าเรือระนองจัดการได้จริงตลอดทั้งปี 2566 ตัวเลขนี้สะท้อนให้เห็นเลยว่าจากหลักพันไปสู่เป้าหมายหลักหลาย10 ล้าน TEU ตามที่ Landbridge วาดฝันไว้มันคือการก้าวกระโดดที่ไกลมากๆไกลจนต้องลุ้นกันเหนื่อยเลยล่ะครับท้ายที่สุดแล้วเราคงต้องกลับมาตั้งคำถามกันอย่างจริงจังครับว่า Landbridge จะผงาดขึ้นมาเป็นเส้นเลือดใหญ่เส้นใหม่ของการค้าโลกหรือจะเป็นแค่แผนสำรองราคาแพงหูฉี่ที่ถูกใช้งานไม่คุ้มค่าวิสัยทัศน์นี้ยิ่งใหญ่และไม่เคยมีมาก่อนก็จริงครับแต่เมื่อเอามาบวกลบคูณหารกับความยุ่งยากทางโลจิสติกส์การเงินการเมืองโลกและระบบนิเวศที่จะเสียไปมันจะคุ้มค่ากับต้นทุนมหาศาลหรือไม่นี่คือบทสรุปของเมกะโปรเจกต์ที่เราทุกคนต้องคอยจับตา